อ่านเรื่องอาถรรพ์ขวัญผวานะคะนี่นะเดี๋ยวเราอ่านให้ดูเป็นการ์ตูนผีรอบโลกนะคะตอนเสียงใครทำยังไงดีเธอลืมไว้ที่บ้านหรือเปล่าฉันไม่รู้ถ้าพ่อรู้ว่าทำโทรศัพท์หายไปต้องว่าฉันแน่ๆเลยเอาอย่างนี้ลองใช้เครื่องฉันโทรเข้าดูไหมลองนึกให้ดีๆสิว่าใช้ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ถ้าเขาเก็บได้แล้วไม่ยอมคืนล่ะลองก่อนเถอะคืนไม่คืนค่อยว่ากันตืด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 ค่ะรับแล้วพูดดีๆนะถามว่าโทรศัพท์อยู่ไหนฉันเป็นเจ้าของโทรศัพท์นี้ค่ะค่ะช่วยเอาโทรศัพท์มาคืนหน่อยได้ไหมคะค่ะหรืออยู่ที่ไหนคะเดี๋ยวฉันจะไปเอาค่ะนี่คุณจะไม่พูดอย่างอื่นเลยเหรอค่ะกรอดนี่อย่ามากวนฉันนะใจเย็นๆสิอะดันกิ้งเข้าไปซะได้เป็นอะไรหรอฮึบอยู่นี่ไงว้ายเจอแล้วดีใจจังเลยว่าแต่เมื่อกี้ใครคุยกับเธอนะงึกกรีดคลืดก็จบไปแล้วนะคะกับอาถรรพ์ขวัญผวาวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ